เห็นใจรถไฟขาดทุนแต่ผมขาดทุนยังอุดหนุนรถไฟจะเดินทางไม่ว่าไกลไกลสะดวกปลอดภัยรถไฟรอปอทอนั่งรถไฟปลอดภัย100%